คิดไปคิดมาก็อยากไปนู่นอยากไปนี่อยากไปแบบอยากไปดิสนีย์ด้วยอยากไปอยากไปฟูจิด้วยแต่เวลามันจำกัดมากๆก็เลยชาเลนจ์ตัวเองแต่ก่อนชาเลนจ์หนูก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเช่ารถไปอ่ะเพราะมันสะดวกกว่าจำได้ว่าตอนนั้นหนูไปกับไกด์มั้งที่เขามีรถให้แต่ว่าถ้าเราไปด้วยตัวเองมันอาจจะลำบากนิดนึงคือไม่รู้เส้นทางก็เลยเช่ารถไปแต่วันหนึ่งอะเราอยากเอาให้คุ้มไงวันหนึ่งเราอยากแบบไปหลายๆที่ให้คุ้มแบบแวะนี่นิดแวะนั่นหน่อยอะไรเงี้ยสรุปคือหนูก็เลยเป็นล่อใช้คำว่าล่อซื้อไปล่อพี่ชายทักเพราะว่าว่างไหมจะชวนไปญี่ปุ่นจะชวนไปฟูจิแต่ว่าไปแป๊บเดียวนะโอเคหรือเปล่าจะลางานมาหรือเปล่าคือลุ้นกันมากเพราะว่าอย่างน้อยมันมีพี่ชายแบบไปมันก็จะปลอดภัยกว่าเวลาเราขับรถกลางคืนเนาะเขาไปหนูก็โอ้เขาเป็นคนที่แบบเนิร์ดเรื่องงานมากแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเขาไปเที่ยวแบบสุดโต่งก็ถือว่าโอเคทริปนี้ก็คือเลิศล่อพี่ชายมาได้พี่ชายก็เหมือนเป็นทริปที่แบบเหมือนเป็นคุณพ่อเลยหนูไปมันมีเช้าวันหนึ่งที่หนูไปอยู่3 ที่ก็คือไปดิสนีย์แล้วอยากจะแวะหนูไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรอะคามากุจิอะไรนะหนูจำชื่อเมืองไม่ได้ที่เป็นทะเลอะตอนแรกจะไปที่นั่นแล้วก็ไปฟูจิคือตื่นเช้ากินข้าวเสร็จไปดิสนีย์เสร็จด้วยความออกมาช้าคืออยากจะแวะเราจำชื่อมันไม่ได้เราต้องดูใช่ไหมใช่คามากุจิโกะเหรอคะใช่นั่นแหละหนูจำชื่อไม่ได้ขอโทษ อาจจะพูดชื่อผิดคือเราไปโดยที่เราไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแค่อยากไปทะเลอยากไปดูทะเลแต่ละเมืองเขาเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเลยหนูก็เลยไปทะเลแล้วด้วยความที่เราออกมาช้าแล้วมันเป็นคืนวันศุกร์อะเย็นวันศุกร์อะรถติดก็เลยบ่นกันว่าเราออกมาช้าแต่ทำไมมันเพิ่มจาก1 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงเลยตอนเนี้ยรถติดมากๆแต่ว่าให้เลยอากาศดีมากแต่ว่าไปก็ประมาณคือภาวนาตลอดทางเลยว่าขอให้พระอาทิตย์อย่าเพิ่งตกเสร็จแล้วรถติดก็เลยแบบอะไรอ่ะเดี๋ยวไว้จะลงเดี๋ยวลงไปแล้วลงสตอรี่อันนึงไปแล้วที่คนเยอะๆคือไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรกันคือตอนนั้นก็เดาเพราะหนูก็ไม่ได้คิดเนาะหนูก็นั่งใครขับนะแล้วพี่ชายหนูขับพี่ชายหนูขับแล้วหนูนั่งข้างหลังแล้วหนูก็เลยคิดว่าหนูก็เลยพูดว่าเขาทำอะไรกันนะคนเยอะมากเลยคนเขามาทำอะไรกันเหมือนทุกคนกำลังรออะไรสักอย่างแล้วหนูก็คิดมั่วมากคิดเยอะมากคิดมั่วซั่วเลยว่าเฮ้ยเขาดูน้ำทะเลหรือเปล่าน้ำทะเลรถนี่คือวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่าคือเราไม่รู้เว้ยคือเขานั่งดูคลื่นหรือเปล่าแบบว่าช่วงเย็นอะน้ำมันก็จะลดใช่ไหมทุกคนก็น่าจะนั่งดูกันอุ้ยฟิลเตอร์ใหม่เหรอเขาน่าจะแบบนั่งดูแบบเป็นช่วงพักผ่อนหรือเปล่าก็เลยไม่ได้คิดอะไรจนคิดไปคิดมาเริ่มเห็นผู้หญิงใส่ชุดญี่ปุ่นนะคะชุดญี่ปุ่นอะไม่กล้าเรียกชื่อกลัวพูดผิดอะเขาใส่ชุดแล้วหนูก็เลยความเป็นสาวอนิเมะอะเนาะใส่อนิเมะอะไม่ใช่ค่ะชุดฮันบกนั้นเกาหลีใช่ปะชุดฮันบกใช่ยูกาตะใช่ใช่ประมาณนั้นน่าจะใช่แบบฟิลนั้นคือหนูก็เห็นแล้วหนูก็เลยนึกถึงว่าเฮ้ยหรือเขามารอดูดอกไม้ไฟหรือเปล่าแบบเคยดูแล้วหนูก็พูดเป็นตุเป็นตาเลยหนูเคยดูอนิเมะแล้วคนแบบชอบแบบใส่ชุดเนี้ยแล้วก็มาดูดอกไม้ไฟกัน
ดอกไม้ไฟฤดูร้อนด้วยนะคือในอนิเมะมันจะมีเยอะมากโดยเฉพาะแบบฟิลแบบโรแมนต์ก็จะมีแบบคู่สาวคู่รักกันอะไรเงี้ยคู่รักแบบไปดูอะไรนะใส่ชุดคู่รักก็จะแบบมีเทศกาลไปดูดอกไม้ไฟแต่ตอนที่เราดูในอนิเมะอ่ะมันไม่สวยแบบนี้ อาจจะมันสวยแหละแต่ว่ามันไม่ได้สวยเท่าที่เห็นกับตาที่เห็นกับตาคืออึ้งมากเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงรอดูกันมันสวยมากตอนแรกอะทุกคนคงคิดว่าหนูคิดไปเองทุกคนก็เลยไปถามแชทว่าช่วงฤดูนี้คือช่วงอะไรคนมามุมดูแล้วถ่ายรูปถามแชทกันเต็มไปหมดเลยแล้วหนูก็เลยคิดว่าน่าจะใช่แหละน่าจะใช่คือก็รอดูก็จ้องจนได้ยินเสียงบึ้มขึ้นมาก็ตกใจหันไปดูสวยมากแล้วก็ดีที่ถ่ายทันแต่ว่ามันหาที่จอดยากอะตอนนั้นอะหาที่จอดยากมากแล้วยังไม่จบก็ได้ไปกินแบบแรนดอมคือ no plan ตอนแรกแค่จะไปแวะถ่ายรูปกับทะเลแค่นั้นจบเลยแต่สุดท้ายก็หนูก็ไม่ได้แวะถ่ายกันนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยไม่มีที่จอดแต่มันมีที่จอดแบบต้องลุ้นอะต้องลุ้นเลยอะแล้วก็จอดเพื่อจะไปกินข้าวก็จอดก็ร้านข้าวก็ปิดกันหมดเลยช่วงประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มจนหนูไปเจอร้านหนึ่งเขาฟีลแบบเป็นเหมือนบ้านอ่ะเขาเป็นเหมือนแบบทำเป็นครอบครัวและอร่อยมากกุ้งคือตะลึงคือตอนแรกคิดเห็นโต๊ะอื่นเขาสั่งกุ้งแล้วกุ้งดูสวยก็เลยแบบลองสั่งดูอร่อยมากเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จก็ไปฟูจิกันฟูจิไปนอนเป็นบ้านใช่ไหมก็เอาตรงคือแอบหลอน ว้าวอะไรเนี่ยผีเสื้อราตรีปะจะไปกับแสงสี คือเป็นบ้านที่แบบคือทุกคนจะรู้ว่าบ้านญี่ปุ่นจะมินิมอลใช่ไหมแล้วหนูก็หลอนอันนี้คือยอมรับเลยว่าหลอนเพราะว่ามันมืดได้ไงแต่ว่าก็โอเคก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การที่ไปแล้วก็ภาวนากันเพราะว่าช่วงนั้นทุกคนบอกว่าอาจจะมีพายุเข้าสรุปคือตอนที่หนูไปญี่ปุ่นอ่ะไม่มีพายุเลยไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยแดดออกฟ้าเปิดเป็นคือสามารถพูดได้เลยเป็นทริปแรกที่แฮปปี้แล้วก็ฟ้าฝนเป็นใจเวลาไปญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีครึมๆนิดหน่อยถือว่าเป็นทริปครอบครัวที่ดีค่ะแต่ว่ารอบนี้แม่ไม่ได้มาเพราะว่าหนูทำงานหนูก็เลยแบบรอให้ชีมารอบหน้าละกันเพราะว่านี่มาแค่ไม่กี่วันก็เลยชวนพี่ชายน้องชายก็ไม่ว่างพี่สาวก็ไม่อยู่เสร็จแล้วตื่นเช้าอีกวันหนึ่งคือด้วยความที่เราอยากแบบ slow life ก็เลยออกจากเขาต้องเช็คเอาท์ประมาณ10 โมง11 โมงถ้าจำไม่ผิดประมาณ10 โมงประมาณ10 โมงที่นั่นเขาเช็คเอาท์เช้ามากก็ออกมาอากาศดีสิ่งแรกที่ไปเลยก็คือไปเลยตรงที่หนูถ่ายรูปลงอะไปตรงนั้นก่อนแล้วก็ไปหาอาหาร คือหาอาหารหาแบบอยากถ่ายรูปกับอาหารอะอยากถ่ายมากเวอร์ปะแบบจุดที่คนแล้วคนเยอะนะแล้วหนูก็เลยขับผ่านตรงที่รถจอดเยอะคนเยอะมากน่าจะเป็นมุมที่แบบซิกเนเจอร์แบบคนถ่ายเยอะมากหนูบอกไม่เอาหนูจะไปถ่ายอาหารพอไปเจออาหารน่ารักมากอะอะไรไม่รู้แหละแต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัวแบบเขาไล่อะเขาไล่จิกเราอะแต่ตอนจอดรถเจอน้องหมาน่ารักมากสีขาวถ่ายไว้แต่ว่าติดคนเจ้าของน้องน่ารักมากเลยอะเหมือนซามอยแต่ไม่ใช่น้องจะมีความเหมือนไซบีเรียนนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าคือพันธุ์อะไรแต่ขาวล้วนเลยแล้วก็อะไรอีกถ่ายรูป
เสร็จจะกลับละแล้วหนูก็เลยไปเจอไอ้ของเล่นน่ะนึกถึงองศาขึ้นมาแล้วไอ้ที่หนูนั่งนะคือนั่งกลับด้านเนี่ยนะเพราะมันเป็นของเด็กเล็กถ้าหนูหันไปอีกด้านคือขามันต้องเข้าไปมันต้องเป็นเด็กเบบีเลยอะเด็กตัวเล็กเลยอะหนูก็เลยต้องนั่งกลับด้านไม่งั้นนั่งไม่ได้เกือบหงายเสร็จก็ไปถ่ายที่รอสันเพราะว่าน่าจะเป็นมุมที่พี่ชายน่าจะชอบที่สุดละที่เห็นภูเขาแต่ว่าเขามีหมวกฟูจิซังเขามีหมวกแต่สวยค่ะชอบฟิลนี้ด้วยเคยมาฟิลที่แบบอากาศหนาวๆแล้วค่ะก็จะมีสีขาวสวยคนละแบบเสร็จแล้วก็จะไปทำ challenge ชีวิตอีกก็คือไปปั่นจักรยานจะไปปั่นจักรยานแบบเช่าจักรยานแอปสรุปคือไม่ได้ทำเพราะกลัวไม่ทันแล้วแสงเริ่มมืดนะคะเหมือนฝนจะตกเพราะว่าเมฆครึ้มก็เลยแบบแวะกินมัทฉะกันนิดหน่อยแล้วก็กินขนมแล้วก็ขับกลับเพื่อจะไปในเมืองต่อจะแวะวัดก็ไม่ทันเพราะว่าต้องคืนรถด้วยแล้วก็ช็อปก็ถือว่าเป็นทริปที่กระทัดรัดกระชันชิดเวลาน้อยแต่ไปดิสนีย์คือแฮปปี้มากน้องสีเขาบอกหนูจำชื่อไอ้เครื่องเล่นนั้นไม่ได้อะที่มันคือมันไม่ใช่รถไฟเหาะอะมันไม่ใช่รถไฟตีลังกามันคือรถไฟอะไรรถไฟเหาะเหรอไม่รู้อะที่มันไม่ได้หมุนติ้วอะคือหนูไปเล่นแล้วหนูแบบเฮ้ยตื่นเต้นอะแบบเอาไงดีวะมันน่ากลัวไหมน่ากลัวหรือเปล่าก็เลยแบบไปดูอ้าวเขาล็อกแค่นี้เองเหรอมันไม่น่ากลัวหรอเพราะจำได้ตอนไปปารีสคือชีตีลังกาจ้ะเพราะว่าล็อกเต็มตัวหนูหมดเลยแล้วก็หนูต้องจับตอนปารีสก็ไม่รู้ว่าเล่าไปหรือยังมี4 คนมีพี่บุ๊กพี่ผักช่างผมพี่แจงแล้วก็หนูพี่บุ๊กกับพี่ผักนั่งข้างหน้าส่วนหนูกับพี่แจงนั่งข้างหลังตอนที่เกาะคือแนบอย่างเงี้ยกรีดไม่เห็นทางเลยสักอย่างกรีดเดียวแล้วพอมันหยุดใช่ไหมมันหยุดเพื่อที่จะพรึ้มลงไปตอนมันหยุดอ่ะหนูก็เลยเงยหน้าขึ้นมาแล้วหันไปมองพี่แจงอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยสะกิดพี่แจงแล้วพี่แจงเงยหน้าขึ้นแล้วมันก็พรึ้มลงไปตลกมากอะมีสะกิดก็เลยนะสะกิดเหมือนแกล้งอะแต่อันนี้จอยมากคือแต่ไปเล่นเครื่องเล่นแค่2 อันเพราะว่าคนเยอะอันแรกเล่นอะไรอะอันแรกจำไม่ได้เป็นล่องเรือเฉยๆใช่เป็นล่องเรือเฉยพี่ชายชอบมากพี่ชายบอกอุ๊ยพี่ชายน่าจะดูเรื่องนี้เข้าใจยังพี่น้องอยู่ด้วยกันได้อะพี่ชายน้องสาวพี่สาวชอบดิสนีย์กันมากบ้านนี้เพราะว่าโตมากับดิสนีย์แล้วพี่ชายชอบมากแบบอุ้ยทำเหมือนจริงมากๆทำดีมากเลยพี่ก็เลยบอกว่าไว้เดี๋ยวเรามาเที่ยวอีกเพราะว่าเราอะไรนะเรามีเวลาน้อยเราก็เลยแบบต้องรีบช็อปแล้วก็รีบเล่นแล้วเราก็ต้องไปต่อแล้วก็ไปเล่นไอ้เครื่องไม่รู้เขาเรียกว่ารถไฟเหาะปะมันไม่น่าใช่รถไฟตีลังกาที่มันเกาะแค่ตรงเนี้ยแล้วด้วยความที่หนูกับพี่ชายตัวสูงใช่ไหมมันไม่กล้ายกมือกลัวแบบมันไปโดนข้างบนโดนผนังแต่กรีดกันไม่หยุดเลยชอบมากแต่คนที่ชอบที่สุดน้องสี่รอประมาณ70 นาทีคืออยากเล่นอีกรอบเลยรอบหน้าต้องซื้อแบบพาสไม่น่ามีแล้วนะแต่มีอีกคือให้เลยนี่ให้เลยนะเรื่องกินทริปที่ไปเกาหลีกินตะลึงมากสาวๆกินตะลึงมากตอนแรกหนูคิดว่าอุ้ยทำไงดีหนูต้องทำงานต่อแล้วหนูกลัวบวมมากเลยแล้วเอาไงดีวะคือทุกคนเป็นห่วงหนูด้วยหนูก็แบบน่าจะบวมโซเดียมมาตะลึงเหมือนกันแล้วพอไปญี่ปุ่นคิดว่าโหฉันว่าชีวิตจบละของกินอร่อยทั้งนั้นสรุปก็คือ3 คนเนี้ยกินไม่ได้ครึ่งหนึ่งของแก๊งเกิร์ลลูสนะแต่ประทับใจทริปเกาหลีตรงที่ว่าไอวิวกินเยอะนี่พูดตลอดเลยวิวพี่ภูมิใจว่ะคือครั้งแรกที่เห็นวิวกินเยอะเพราะว่าวิวบอกว่าถ้าเป็นอะไรที่วิวชอบวิวจะกินเยอะมากและเชื่อแล้ว
วันคืนสุดท้ายก่อนบินอีกวันนึงอะก่อนที่จะแยกย้ายกัน สั่งไก่ทอดมาเป็นกล่อง แล้วนี่ก็นั่งอยู่ตรงข้ามวิวใช่ปะนี่ก็นั่งกินไก่ย่างของตัวเองเสร็จแล้วเห็นไอวิวนั่งแกะไก่ไอวิวก็กินไก่ที่เป็นเนื้อไก่อะแล้วนี่ก็เลยมองวิวไม่กินหนังไก่หรอวิวว่าไม่กินอะไม่ชอบแล้วนี่ว่าแล้วพี่แบบมาเอามาเดี๋ยวพี่กินหนังไก่แทนสรุปวิวกินเนื้อไก่หนูกินหนังไก่ แต่ให้เลยทริปนี้สนุกมากตัวหนูแบบแก้มหนูไปแล้วอะนี่ต้องกลับมาชดใช้กรรมใช่หนังไก่อร่อยแต่กินเยอะไม่ได้ไงคือแต่หนูอะเหมือนอยู่รวมๆประมาณเกือบ20 วันนะไม่ได้อยู่ไทยอะคิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะแต่เกาหลีก็คือฝนตกคือหนูนอยอยู่ช่วงนึงคือแบบท้องเสีย ตอนที่บินไปถึงท้องเสีย คือเกือบวันสุดท้ายเลยอะที่อยู่เกาหลีอะกว่าจะหายอะแบบท้องเสียแบบกินอะไรก็ท้องเสียไปหมดเลยแต่ดีแบบไม่ปวดปิดแค่ท้องเสียเฉยๆตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะโอเคนี่ไลฟ์กี่นาทีแล้วเนี่ยคิดถึงพระฟ้าน่าจะใกล้ละใช่ภูเก็ตฮอตมาก เลิศเวลาตัวแม่เขาเป็นตัวแม่ไงส่วนพี่สาวเป็นทรงติ่มไง ผมติ่มครับ ผมติ่มครับแต่ทริปนี้ซื้อของไม่เยอะเพราะว่าไม่มีกระเป๋าใส่ ไม่มีช่องใส่แล้วอะซื้อได้แต่ของแบบเล็กๆอะคิดดูอะหนูซื้อแค่คุชชั่นให้แม่ ไม่มีที่ไว้แล้วทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นอะกระเป๋าคงแบบว่าขอร้องละคือลุ้นเหมือนกันคือตื่นเต้นนะยังไม่รู้คาแรคเตอร์ของราฟาจะเป็นยังไงคุณดรีมและคุณเดียเราติดตามค่ะโอเคตอนนี้3 ทุ่มแล้วขอไปจัดการชีวิตก่อนนะ คิดถึงทุกคนบ๊ายบายค่ะ good night ผมติ๋มครับบ๊ายบาย good night ค่ะ